ทำไมเสียงเราในคลิปถึงฟังดูแปลกเหมือนไม่ใช่เสียงตัวเองเลยขอเวลาแค่30 วิแล้วคุณจะเข้าใจทันทีเลยเพราะเวลาเราพูดเสียงจะเดินทางผ่านทั้งอากาศและกระดูกในหัวทำให้เรารู้สึกว่าเสียงเราทุ้มกว่าแต่พออัดเสียงที่ได้มาคือสิ่งที่คนอื่นได้ยินจริงๆและนี่คืออีกหนึ่งคำตอบจากเข้าใจใน30 วิกดไลค์แชร์ Subscribe เข้าใจใน30 วิเพื่อรับข้อความดีๆแบบนี้ทุกวันนะคะ